ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครกดหัวใจให้เลย สงสัยต้องให้วิญญาณผีไปดูสักหน่อย ว่าใครคนไหนยังไม่ได้กด นักท่องเที่ยวชายเล่นน้ำตอนกลางคืน เสียงคลื่นซัดเบาๆสลับกับเสียง หญิงสาวหัวเราะคิกๆลอยมาตามลม เขามองเห็นหญิงสาวในชุดขาวโบกมืออยู่กลางทะเล เขาว่ายตามไปจนรู้สึกมือเย็นจัดคว้าข้อเท้าไว้แน่นคลื่นซัดกลืนทั้งตัวเขาดิ้นไม่ออก พอคลื่นถอยกลับเหลือเพียงผมดำยาวพันข้อเท้ากับเสียงกระซิบแผ่วๆจากในน้ำลงมาเล่นด้วยกันสิ